มาฝึกน้องแมวเข้ากระบะทรายครั้งแรกกันค่ะเราเลี้ยงน้องมาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วค่ะเราซื้อกระบะทรายมาแต่กระบะทรายมีขนาดใหญ่เรากลัวว่าน้องจะฝึกยากเราเลยลองใช้วิธีนี้ดูค่ะครั้งแรกเราปูแผ่นซึมซับให้น้องนอนและให้น้องคุ้นชินกับกล่องใบนี้ก่อนจากนั้นเราก็ได้ประดิษฐ์กระบะทรายใบจิ๋วเองค่ะโดยทำมาจากให้เป็นรูปทรงกระบะทรายใบเล็กพอที่จะใส่ในกระบะนี้ได้จากนั้นเราก็ฝึกน้องเข้ากระบะทรายค่ะไม่น่าเชื่อเลยน้องสามารถทำได้ครั้งแรกเลยและอีกมุมน้องสามารถใช้นอนได้ด้วยค่ะเราน่าจะใช้กระบะทรายแมวนี้เป็นที่นอนของน้องด้วยจนกว่าน้องจะเริ่มโตแล้วค่อยปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะตอนนี้ขออาศัยแบบนี้ไปก่อนเพื่อเป็นการฝึกน้องให้เข้ากระบะทรายง่ายขึ้นด้วยส่วนทรายแมวที่เราเลือกใช้นั้นขอยกให้เป็นแบรนด์นี้เลยค่ะหอมและก็เก็บกลิ่นได้ดีมากด้วยค่ะใครที่สนใจทรายแมวนี้พิกัดในตะกร้าได้เลยนะคะ